พายุเนี่ยยังต้องเตือนกันค่ะเกิดขึ้นในโซนอีสานเวลาที่ร้อนจัดเกิดพายุมันจะรุนแรงทั้งลมทั้งฝนแล้วก็มีลูกเห็บโคราชเนี่ยโดนไป4ตำบลนะคะเสียหายประมาณสัก80หลังด้วยกันค่ะตำบลหนองระเวียงตำบลวานตำบลกระชอนแล้วก็ตำบลดงใหญ่ของอำเภอพิมายที่โคราชเนี่ยเห็นว่ามีภาพนาทีลมหัวกุดหมุนอยู่กลางไร่มันสำปะหลังด้วยนะคะเนี่ยค่ะเป็นไร่มันในพื้นที่อำเภอชุมพวงพัดเอาเศษดินเศษใบไม้ที่อยู่กลางไร่เนี่ยลอยขึ้นไปเหนือท้องฟ้าประมาณ20นาทีเลยนะคะส่วนที่จังหวัดเลยมีลูกเห็บตกค่ะตอนแรกเนี่ยพายุเข้ามาก่อนแล้วต่อมามีลูกเห็บนะคะเห็นว่าขนาดสักประมาณ1.5 เซนค่ะพี่หมวยตกอยู่ประมาณ20นาทีร้านค้าพังเสียหายหลายจุดสกลนครก็พายุกระหน่ำมีลูกเห็บและปรากฏไฟดับด้วยในเขตเทศบาลที่สกลนครมีกรณีต้นไม้ใหญ่หักโค่นทับรถยนต์ด้วยนะคะเนี่ยค่ะช่วงนี้รุนแรงจริงๆสำหรับพายุฤดูร้อนในโซนอีสานส่วนทางเหนือเนี่ยยังคงมีปัญหาเรื่องของฝุ่นแต่ก็โชคดีที่เริ่มมีฝนตกในพื้นที่ภาคเหนือแล้วเช่นเดียวกันอย่างเช่นที่จังหวัดน่านนี่มาทั้งลมทั้งฝนเลยนะคะแล้วก็มีลูกเห็บด้วยมาตอนเย็นแล้วค่ะประมาณสักเกือบ5 โมงก็น่าจะพอบรรเทาเบาบางเรื่องของฝุ่นลงไปได้เช่นเดียวกับเชียงรายค่ะเชียงรายก่อนหน้านี้มีปัญหาที่ดอยจระเข้มีไฟป่าปรากฏว่ามีพายุฝนช่วงค่ำๆประมาณสักครึ่งชั่วโมงตกสลับหยุดอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะช่วยบรรเทาเบาบางเรื่องปัญหาฝุ่นละอองลงไปได้นะคะ